ส่วนเกินไม่มีอะไรเหมือนเดิมซึ่งเธอต้องเลือกระหว่างเราและฉันที่เป็นทางที่ดีสุดท้ายที่อยู่กับฉันนี้เคยเจอกับเขารู้ทางที่เธอเลือกให้เขาเขาดีกว่าเดินจะเลือกที่เราเองรักเธอใจสิ่งที่เคยมีมาที่เธอทำให้มีเหตุผลทุกอย่างที่มีที่มาเธอทุกอย่างที่ทำให้เราที่มันซ้ำซากที่มันตอนที่รู้มันตอนที่ใครไม่เคยจำได้ไม่รู้สึกใจที่ให้หัวใจทำใจถึงมาทุกคนแต่คงอยู่ที่เขาดีใจเธอคงฉันก็เลยต้องกลายเป็นส่วนเกินไม่มีอะไรเหมือนเดิมที่เธอต้องเลือกระหว่างเขาและฉันที่เป็นอย่างนั้นที่มีกันเพียงฉันได้ที่อยู่กับฉันนี้เคยเจอกับเขาฉะนั้นเธอที่ระหว่างเขาและฉันจะมีกันเพียงฉันได้จะมีแค่ฉันที่เคยเจอกับเขาไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องการนะครับผมมีไว้เดี๋ยวมาคิดไปนะเรื่องนี้กันนะครับผมโดยตัวทองพอร้องกับเพื่อนกับเธอท่านน้องบอกผู้ชายอ้ายก็ว่าสุดเลยถ้าคนจริงจังก็จะเล่นก็ได้นะเธอคนสอนส่งเสียงอีกหนึ่งทีหน่อยที่รักษาเข้ามาครับเข้ามาอายก็บอกว่าอายสิยังได้หอดไม่ได้อายอยากได้เดินอายตามก็เสียดายแต่อายบ่ได้บอกความในใจที่มีบอกว่าสิว่าโดนแล้วก็เลยจะบอกเมื่อนี้จะตั้งใจฟังดีว่าต้องไปก่อนพอเพราะไปของเธอถ้าน้องพร้อมก็จะให้ก็บอกสิไปเอาไปจริงจังคงเรื่องกับว่าเธอยังอายใจน้องได้เป็นแฟนน้องให้สิดูแลน้องรับรองบอกไปสายเคยตัวเคยสวดให้หลายใจก็สิหยุดไว้ตรงนี้แม้เจ้าสิเคยเป็นของใครไอ้ก็บ่สนใจต่อเมื่อคนดีแต่บ่ยอมอีกฉันมีดีไอ้บ่ได้เจ้าด้านหลังนี่ชื่อขยับเข้ามาด้านหน้าได้ด้วยกันเลยครับผมเลยครับ